24 ชั่วโมงในเมืองที่ใต้ที่สุดของโลกที่นี่มีรถไฟที่ชื่อ End of the World Train ไปถึงไปรษณีย์ที่อยู่ใต้ที่สุดของโลก Going to take a train to the southernmost post office เมืองนี้เป็นปากทางไปสู่ขั้วโลกใต้ซึ่งเราจะนั่งเรือไป นี่คือสิ่งที่น่ารักที่สุดในโลกสิ่งหนึ่งที่เคยเห็น แต่กระเป๋าเราหายหมดทั้งเสื้อผ้าและอุปกรณ์ตั้งแต่วันแรก ตอนแรกเครียดมาก แต่วันถัดมากระเป๋าก็ตามมาส่ง ทันเวลาที่ต้องไปขึ้นเรือพอดี วันนี้วันที่1เราอยู่ที่อุชวายาอาร์เจนตินาอุสวายาเป็นแค่เมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของพาตาโกเนียที่มีแต่ธรรมชาติที่สวยงาม แต่ไม่ได้มีผู้คนมาอาศัยอยู่มากนัก แต่แล้ววันหนึ่งก็มีข่าวลือว่ามีการค้นพบทองคำที่อุสวายาแล้ว นักล่าขุมทรัพย์ก็เลยเดินทางมาที่เมืองนี้อย่างหนาแน่นทำให้อุสวายากลายเป็นหัวเมืองหลักของเกาะเทราเดลฟูเอโกซึ่งเป็นหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ทางใต้สุดของอเมริกาใต้ และหมู่เกาะนี้ค่ะเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างชิลีกับอาร์เจนตินาโดยอุสวายาอยู่ฝั่งของอาร์เจนตินา อุณหภูมิวันนี้8อุชวายาเป็นเมืองที่อยู่ใกล้อันตาร์กติกาที่สุด ซึ่งขั้วโลกใต้เนี่ยเป็นแหล่งเก็บน้ำจืด 90% ของโลก ก็เลยไม่แปลกที่อาร์เจนตินาจะมีระบบบำบัดน้ำจืดที่ดีมาก กินน้ำจากก๊อกก็ได้ ก็มีความสะดวกสบายมากพอสมควร แต่ส่วนใหญ่ท่องเที่ยวที่มาที่เนี่ยจะใช้เมืองเป็นปากทางเพื่อไปสู่แอนตาร์กติกา เราเพิ่งรู้ว่าที่นี่มีรถไฟที่ชื่อ End of the World Train มันจะวิ่งเข้าไปใน National Park ไปถึงไปรษณีย์ที่อยู่ใต้ที่สุดของโลกแบบใต้ที่สุดของโลกแล้วจริงๆ แล้วเราซื้อโปสการ์ดได้แล้วโปสการ์ดมันจะเขียนว่าโปสการ์ดนี้ถูกส่งมาจาก End of the World น่ารักมากคือเพราะว่าเราวาดรูปวิวเมืองมาตลอดเลยใช่ไหมเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเราสามารถส่งรูปที่เราวาดเป็นโปสการ์ดได้หรือเปล่าหรือว่ามันมีข้อห้ามอะไรยังไงเพราะคิดว่ามันจะต้องน่ารักมากแน่เลยอะไรเงี้ยวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆแล้วแบบฝนตกแต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องไปขึ้นเรือแล้ว เราก็เลยถ้าไม่ไปตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสแล้วก็เดี๋ยวเราไปสถานีรถไฟและที่ทำการไปรษณีย์ที่อยู่ใต้ที่สุดของโลกกันมันต้องน่ารักมากแน่เลยความห่างไกลของอุสวายาเนี่ยทำให้มันเป็นที่ตั้งของเรือนจำที่ห่างไกลความเจริญและมีสภาพอากาศที่เลวร้ายมากตลอดเวลาที่สร้างมามีนักโทษหลบหนีสำเร็จแค่2 คนเท่านั้นทุกอย่างน่ารักมากแล้วก็ดูวินเทจมากอันนี้ตั๋วเข้า National Park แล้วก็อันนี้ตั๋วรถไฟแล้วเราก็ได้ตั๋วแถมช็อกโกแลต100มาอันหนึ่งด้วยเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถไฟแล้วเพราะว่าเขาเรียกแล้วค่ะ Train of the End of the World เนี่ยเป็นเส้นทางรถไฟหัวจักรไอ้น้ำที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 20 โดยนักโทษเป็นเส้นทางขนส่งเสบียงจากท่าเรือมายังคุกแล้วก็ขนส่งนักโทษกลุ่มใหม่ด้วย ทั้งการสร้างรถไฟและเรือนจำที่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลยด้วยสภาพอากาศนะคะก่อนหน้าที่จะมีเรือนจำเมืองอุชอายาเนี่ยมีบ้านแค่40 หลังเท่านั้นเองมันเป็นรถไฟที่น่ารักมากเลยอะตอนแรกแบบเราเหนื่อยเราเกือบจะไม่มาแล้ววันเนี้ยแต่แบบเฮ้ยดีใจมากเลยที่อุตส่าห์ฝืนตัวเองออกมาเพราะว่านี่คือสิ่งที่น่ารักที่สุดในโลกสิ่งหนึ่งที่เคยเห็น Where are you from? Thailand Look at that. Not far away. They have this thing so you can plug in and listen to the history Hold on when you need a friend, I'll never let you go again. Reach out when your mind's uneasy, 'cause I'll understand. Hold on when you need a friend, I'll stay here to the end. Get up, don't hang your head, we'll take it step by step. มันปิด Still cool เนอะมันเป็นไปรษณีย์ที่อยู่ใต้สุดของโลกแต่มันปิด มันปิด4 โมงเรามา4 โมง 10 นาทีเฮ้อดเลยครับก็เสียดายแต่ว่าไม่เสียใจที่ได้มาแล้วก็ไว้เดี๋ยวทำโปสการ์ดเองแล้วเดี๋ยวเซ็นเองก็ได้ว่ามาจาก End of the World
ที่ทำการไปรษณีย์ End of the World เนี่ยตั้งอยู่ปลายช่องแคบชื่อ Beagle ค่ะซึ่งถูกตั้งชื่อตามเรือของชาร์ลส์ ดาร์วินซึ่งมาสำรวจพื้นที่เนี้ยสมัยศตวรรษที่ 18 นี่บอกด้วยว่าส่งไปที่ไหนบ้างมีรถเพนกวินข้างล่างด้วย ข้างๆนี้เป็นสังกะสี จากการตกแต่งภายนอกเนี่ยที่นี่ก็คือสร้างขึ้นอย่างเรียบง่ายอยู่บนสะพานไม้เล็กๆที่ยื่นออกไปในน้ำนะคะแล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ที่นักเดินทางจากทั่วโลกเอามาแปะไว้เต็มไปหมดเลย วันนี้เป็นวันที่จะขึ้นเรือละเช้านี้เดี๋ยวเราจัดกระเป๋าแบบเอาของไปให้เขาเอาขึ้นเรือแล้วก็ไปเดินเล่นในเมืองได้นิดหน่อย ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเพราะว่าที่11วันนั้นตอนนี้จะต้องแบบไปอยู่ในก้อนเหล็กในทะเลที่ไม่รู้จักกับคนที่ไม่รู้จักเลยอีกเป็น100 คนแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเน็ตใช้ติดต่อโลกภายนอกไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นแต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือตั้งแต่มาอุชุอายามานี่เป็นวันแรกที่พระอาทิตย์สวยขนาดนี้แบบก่อนหน้านี้มันจะฝนตกครึ้มๆแต่วันนี้แดดดีมากก็ขอให้ตลอดการเดินทางแดดดีเพราะว่าเมื่อวานคนที่บริษัทเรือเขาบอกว่ามันจะเมาเรือมากเลยนะแบบคลื่นสูง4 เมตรถึง 8 เมตรเตรียมตัวไว้เลย วันนี้เราเข้าเมืองมาส่งจดหมายแล้วเรือเรามาแล้วเราเห็นมันเทียบท่าอยู่ลำใหญ่มากแบบใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นแล้วแบบขาวมากอะแบบตอนที่ดูในรูปอะก็คิดว่าน่าจะใหญ่นะแต่ไม่คิดเลยว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวจะพาไปให้ดู แล้วก็ตอนนี้เราอยู่หน้าที่ทำการไปรษณีย์ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปส่งรูปวาดตัวเองเป็นโพสการ์ดเพราะว่าเมื่อวานเราไปที่ทำการไปรษณีย์ที่อยู่ใต้สุดของโลกแล้วมันปิดใช่ไหมเราก็เลยมาไปรษณีย์ในเมืองแทนเพราะว่าไปรษณีย์ในเมืองอ่ะเขาก็แต้มคำว่า end of the world ได้เหมือนกันว้าว thank youดูนะเราได้มาหลายอย่างมากอันแรกเลยนะที่เราได้มาก็คือสแตมป์ของไปรษณีย์อุชุอายาซึ่งรูปในสแตมป์อันเนี้ยมันคือรูปโบสถ์อันเดียวกับที่เราวาดพอดีเลยเราเพิ่งรู้แล้วคือเหมือนพี่ที่ทำการไปรษณีย์เขาดูตื่นเต้นมากที่เราวาดรูปโบสถ์อันนี้แล้วเขาจะได้แบบสแตมป์อันนี้น่ารักเนอะพออยู่ด้วยกันนอกจากรูปโบสถ์นี้แล้วเราก็ได้แบบเปล่าๆมาอันนึงเผื่อให้เราทำเป็นโปสการ์ดเองได้แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่ามันสามารถสแตมป์สิ่งนี้ลงไปในพาสปอร์ตได้นี่มันบอกในพาสปอร์ตว่าเราเดินทางมาถึง end of the world แล้วน่ารักมาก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 คือถ้าเกิดว่าคนที่ชอบเดินทางอ่ะจะรู้ว่าการเดินทางกับการสะสมตาปั๊มของประเทศต่างๆที่ได้ไปมันเป็นของที่มาคู่กันแล้วแบบว่าเป็นเช้าที่ดีจังเลยแถมอากาศก็สวยและข้างหลังเราก็คือแท็กซี่เรือที่เรากำลังจะไปแท็กซี่อีกแล้วไปดูที่ท่าเรือดีกว่านั่นข้างหลังไม่เห็นแต่รถ นั่นเรือนั่นเอ๊ะรถมันถูกอีกแล้วนั่นเรือค่ะนั่นเรือลำใหญ่มากเราไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปใกล้เรือจนกว่าจะถึงเวลาที่บอร์ดเรือจริงๆเขาบอกว่ามันอันตรายตรงนั้นมันมีเครนมีอะไรพวกนี้แต่ก็ชื่นชมอยู่ห่างๆยังตื่นเต้นตอนนี้เรือมาแล้วเรายังมีเวลาอีกครึ่งวันก่อนที่จะต้องขึ้นเรือเราก็จะไปสำรวจเมืองนี้เพราะว่าจริงๆตัวเมืองนี้เองมันก็น่าตื่นเต้นเนาะปะมันเป็นแบบเมืองที่อยู่ใต้สุดของโลกเว้ยend of the worldเว้ยไม่ใช่เล่นถึงเรือที่อยู่ข้างๆนี้จะน่าตื่นเต้นมากก็ตามอุ๊ย isn't it rhyme is it I'm gonna be a rapper ตื่นเต้นข
ของเยอะสุดๆ อุชัวยานะคะเป็นเมืองเล็กๆ มีประชากรทั้งหมดประมาณ 60,000 กว่าคน แต่ว่าเอาจริงๆ มันก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่คนมาแล้วก็พักก่อนที่จะไปแอนตาร์กติกา ก็เลยแบบมีอาหารแล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้า มีร้านขายยา แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นร้านเล็กๆ แล้วก็มันเป็นเมืองที่ปลอดภัยมาก น่าจะปลอดภัยที่สุดในอาร์เจนตินาเลย ถ้าเดินเล่นในอุสวายาเนี่ยจะเริ่มสังเกตว่าหลังคาบ้านเขาอะมันจะเป็นแหลมๆอย่างนี้ค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าหลังคาหน้าจั่วค่ะ เพราะว่าบริเวณเนี้ยอยู่ใกล้กับขั้วโลกใต้ ซึ่งมีฝนตกและหิมะตกหนัก หลังคาทรงนี้จะช่วยให้มันไม่เก็บกักน้ำหรือหิมะแล้วก็ลดปัญหาน้ำรั่วซึม ส่วนตัวบ้านเนี่ยทำมาจากวัสดุหลายแบบเลย มีทั้งของ traditional เช่นไม้ไซเปรสและหิน แล้วก็ของสมัยใหม่อย่างคอนกรีตและกระจก แล้วก็มักจะใช้ maple sheet เป็นวัสดุหลังคาค่ะ เพราะทำให้หิมะและฝนไหลลงไปด้านข้างได้ดี ถือเป็นงานดีไซน์ที่เกิดจากการแก้ปัญหา เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของใช้นิดหน่อยก่อนขึ้นเรือ เช่นมาม่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าอาหารมัน 21 วันกินจากครัวเดิมอะมันคงมีความซ้ำซากนิดหน่อย มาที่นี่ก็จะเจอนักท่องเที่ยวเอเชียไม่เยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนอาร์เจนตินาเองหรือไม่ก็แบบคนยุโรป คนอเมริกันอะไรเงี้ย ตั้งแต่เรามาเนี่ยเจอเอเชียอยู่ 2 คนมั้ง และนี่ก็คือร้านเครื่องเขียนที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปแวะซื้ออุปกรณ์ นี่น่าจะเป็นป้ายรถเมล์ที่วิวสวยที่สุด ที่เคยเห็นมา มองไปทิศไหนก็เห็นภูเขาแบบใหญ่โตอลังการคลุมทุกทิศทางแล้ว ภูเขาก็เป็นแบบภูเขาตองคุกกี้อ่ะภูเขาที่มันมีหิมะอยู่ข้างบนน่ะ และอากาศสะอาดมากเลยแบบ เราก็คงจะได้ใช้เวลาในอุชวายาแค่ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นเรือแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆ แล้วเราว่าสำหรับตัวเมืองมันเองก็เป็นที่ท่องเที่ยวอยู่แล้ว อยากแนะนำให้มานะถึงมันจะมายากอะเราว่าแบบมันเป็นครั้งหนึ่งของชีวิตอะที่อยากให้มาเห็นอะไรอย่างนี้ เรือมาแล้ว เรือของฉัน นี่คือเรือที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ 21 วันต่อจากนี้ ว้าว ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราต้องโบกมือลาอุชวายาไปขึ้นเรือแล้วค่ะ ซึ่งเรือลำนี้ก็จะพาเราไปยังทวีปแห่งน้ำแข็งที่เป็นทวีปน้องใหม่ที่สุดของโลกแอนตาร์กติกา